โยมอาจารย์บริหารทั้งหมดเราช่วยกันถือเลยคนละห่อยืนอยู่ตรงกลางก่อนเลยครับตรงกลางเลยนี่เหรอโยมถ่ายแจกให้โยมหน่อยเลยให้โยมช่วยกันถือช่วยกันถือยังไม่หมดนะโยมมาช่วยตีเร็วยังอีกเยอะคนละห่อเร็วโยมมาอีกโยมมีอีกส่งให้หมดเลยคุณพัดพระพัดสัมปทนไม่เอาเสือโยมเหลืออีกของห่อได้โยมชายก็ถึงได้เนี่ยของห่อสัมปทนไม่ต้องคุณดิวเชิญด้วยครับโยมกินถือหรือนี่ถือของแล้วผีถือของไปหลังหน่อยนะไปหลังหน่อยโยมตั้งกระบวนเลยยักษ์มองตรงนะครับขออนุญาตมองที่มือถือด้วยนะครับผมขออนุญาตนะครับเปลี่ยนนี่ชุดหนึ่งก็มีนะคะผมก็มีนะคะโยมตั้งกระบวนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้สวยงามหาบใคร2 หาบไปเลยหาบต่อกระบวนเลยหาบเลยโยมถ่ายรูปคุณหอค่ะหาบต่อกระบวนเลยเดี๋ยวอยู่หลังหน้าเลยหาบตรงกลางให้มาบาลานซ์กันกินก็มีนะลูกกินครับต้องการนะครับนี่จ้านี่จ้านั่งไปหน้าขบวนก่อนครับโยมยืนได้เป็นระเบียบโดดแล้วโยมหมดใครจะเป็นนางรำเชิญเลยโยมข้างหน้าใครจะเป็นนางรำคุณไข่นำคุณไข่นำตั้งกระบวนเลยกินมาเย็นหน้ากินมากลางเลยได้ไหมครับน้องสาวยืนนี่หน่อยครับพี่สาวเอากินครับได้ไหม
นั่นหัวมีเดียวไปออกหน้าเลยนะครับผมครับผมเอาไปข้างหน้าค่ะเพราะว่าเขาโบสถ์แล้วจะปิดประตูโบสถ์เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดประตูโบสถ์แล้วข้างในอีก3 รอบไปปะ
ไม่เห็นเหรอครับ ไม่เห็นครับ นี่ถืออะไรอยู่ครับ อย่าถาม ตอบไม่ได้ ตอบไม่ถูก อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ใครจะถามเปล่า ไทยธรรม เ
ากด้วยนะขอบคุณค่ะฝากซื้อของไปด้วย มาร์คปลินมาร์คมีทีแล้วถูกดูจริงตะก้าว่างมาตะก้าว่างมาก็แก้วว่างมาตะก้าว่างมามาร์คใส่นี้ไปแพงหน้าตรงไหนข้างหน้ามี5 กระสอบแล้วข้างหน้ามี5 กระสอบแล้วเอาบอยครับบอยนะครับใส่ถุงเลยนะครับเราไม่ตัด
ครับ แต่ลูกให้เราตอนหลังงานใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูก